กันหน่อยดีกว่าเราคงอยู่ในฤดูร้อนนะคะวันนี้อากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าหลายพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีพายุแล้วก็มีฝนมีลมเรียกได้ว่าถล่มทำให้เกิดความเสียหายกันในหลายจุดเมื่อวานเรานำเสนอนะคะที่โคราชกันไปอาคารวัสดุก่อสร้างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยพัดถล่มลงมาทำให้มีรถที่จอดอยู่เนี่ยเสียหายไปหลายคันวันนี้หลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างอาคารค่ะและวันนี้เองทางหน่วยงานเองนะคะก็ได้นำรถกระเช้าขนาดใหญ่ไปรื้อถอนซากปรักหักพังโครงสร้างอาคารบริเวณแนวกันศาสตร์ที่เสียหายยาวประมาณ80เมตรของห้างค้าวัสดุก่อสร้าง Global House สาขานครราชสีมานะคะที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ถูกพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วก็เสียหายเป็นจำนวนมากอันนี้รถเนี่ยเสียหายไปประมาณ17คันด้วยกันนะคะก็แนวโครงหลังคาที่จอดอยู่เนี่ยก็เสียหายแล้วก็พังแล้วลงไปทับรถด้วยแล้วอันนี้วันนี้รื้อถอนออกหมดแล้วนะโครงหลังคาที่ว่าเป็นโครงหลังคาที่จอดรถที่พังลงมาก็ถูกรื้อไปหมดแล้วนะครับซึ่งทหารจากกองทัพภาคที่3ตำรวจฝ่ายวิศวกรโยธาของท้องถิ่นก็เข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของอาคารที่พังเสียหายบางส่วนเพื่อประเมินถึงความปลอดภัยครับส่วนใหญ่เป็นโครงหลังคาแนวกันศาสตร์ที่ยื่นออกมาจากตัวอาคารหลักที่พังเสียหายอย่างที่เรียนตอนต้นว่ายาวประมาณสัก80เมตรแต่เชื่อว่าไม่น่าจะกระทบต่อตัวโครงสร้างหลักของอาคารครับทางบริษัทเจ้าของห้างเขาก็เตรียมชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถยนต์ที่เสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับส่วนทางทีมวิศวกรจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองของนครราชสีมาและทีมช่างอบต.บ้านเกาะไปตรวจสอบอาคารซึ่งเป็นโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่เลยนะครับเนื้อที่ 12,000 ตารางเมตรประเมินความปลอดภัยหลังจากเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าแนวผนังและคานปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่ซึ่งสูงกว่าจากพื้นประมาณ10เมตรกว่าอันนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมมาจากโครงหลังคากันศาสตร์เนี่ยพังลงมาเป็นแนวยาวครับและกระทบกับตัวโครงสร้างหลักของอาคารโกดังแล้วก็ยังมีแผ่นปูนที่หลุดร่อนออกมาในหลายจุดด้วยครับดังนั้นทำให้อบต.บ้านเกาะนะคะไปเซ็นหนังสือคำสั่งให้ระงับการใช้อาคารโกดังที่พังเสียหายก่อนให้เป็นไปตามระเบียบทางราชการค่ะเพราะว่าตัวอาคารเนี่ยพังเสียหายมากพอสมควรเลยแล้วตอนนี้เองก็ยังมีพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องด้วยเกรงว่าเดี๋ยวจะพังถล่มลงมาซ้ำอีกหลังจากนี้จะประสานให้กับสภาวิศวกรจากส่วนกลางมาตรวจสอบอาคารอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่